เจ้าเวสป้าคันนี้ผมแทบไม่ได้แตะมันมาหลายเดือนฝุ่นจับจนแทบจำสีรถไม่ได้ทั้งคราบขี้เกลือคราบฝังแน่นและริ้วรอยต่างๆแต่วันนี้ผมจะมาชุบชีวิตมันให้กลับมาดูใหม่เหมือนวันแรกที่ออกจากศูนย์อีกครั้งเป็นอย่างไรไปชมกัน